เ
ก่อนครั้งที่รับใกล้ตัวใกล้ยังมีอีกวันนี้จบค่ะและจบลงแล้วนะคะสำหรับการจุดที่ใหญ่สวยงามมากๆด้วยการเป็นตัวการจุดดอกไม้ไฟของถนนร.9ประจำปีนี้นะคะในงานพันไม้งามประดับถนนร.9ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านและเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะจัดงาน